สวัสดีครับที่เห็นเป็นชุดอุปกรณ์ไขควงสำหรับซ่อมมือถือแท็บเล็ตหรือว่าอุปกรณ์ขนาดเล็กเช่นนาฬิกาด้วยนะครับตัวนี้เป็นสินค้าที่ออกมาใหม่แต่ก่อนผมก็ใช้ตัววัย5ตัวนี้นะครับซึ่งรุ่นนี้จะมี 24 ตัวอยู่ด้านในก็คิดว่าเยอะแล้วนะแต่ปรากฏว่าสินค้าที่วางขายใหม่ก็มาเยอะกว่านะครับน่าสนใจก็เลยถือโอกาสซื้อมาใช้เพิ่มเติมนะครับไม่แน่ใจว่าจะมากกว่านี้ขนาดไหนนะครับมาดูกันสำหรับตัวนี้วางขายในนามหลายยี่ห้อมากนะครับเป็นสินค้า OEM ร้านที่ผมซื้อเป็นร้านที่อยู่ในแบรนด์โอเรียนะครับสำหรับตัวนี้เขาบอกว่ามีอยู่132ชิ้นใน1กล่องนะครับก็คิดว่าน่าจะเยอะพอสมควรนะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างก่อนอื่นด้านข้างนะครับเขาเขียนไว้ว่ามีชิ้นส่วนที่จำเป็นอยู่ตามนี้นะครับก็น่าจะเป็นส่วนหัวส่วนมีดนะครับมีมีดด้วยมีจุกดึงนะครับน่าจะเป็นจุกดึงจอมือถือส่วนอื่นๆที่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเอาไว้ขัดนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นพลาสติกนะครับส่วนที่เป็น Dual Head พลาสติกเอาไว้สลับแซะนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นขาเชื่อมต่อให้ยาวขึ้นรวมถึงปิกนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจถูกทั้งหมดหรือเปล่าก็เอามาให้ชมกันใกล้ๆนะครับสำหรับลักษณะก็เป็นแบบนี้ส่วนรายละเอียดนะครับตามนี้ขออนุญาตข้ามไวๆนะครับเห็นตรงนี้นะครับที่เขาเขียนว่าโอเรียนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็คือสินค้า OEM ดีๆนี่เองนะครับส่วนด้านข้างตรงนี้เขียนรายละเอียดครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเป็นหัวแฉกเขาจะเขียนว่าฟิลิปนะครับแล้วก็เป็นหัวแบนเป็นลักษณะหัวแปดเหลี่ยมเป็นซ็อกเก็ตบางอย่างผมก็ไม่เคยใช้นะตรงนี้เป็นรูปดาวนะครับเป็นรูปดาวอีกแบบหนึ่ง3แฉกนะครับแล้วก็เป็นรูปดาวอีกแบบนะครับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมรวมถึงเป็นลักษณะแฉกแบบ4แฉกแต่ว่ามีจุดเล็กๆด้วยนะครับเป็นหัว U โอ้เยอะแยะมากมายตามนี้นะครับ132ชิ้นมาดูภายในกันนะครับกล่องเป็นเกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับนี่นะที่เขาเขียนว่า132ชิ้น in one screwdriver set นะครับเป็นกล่องขนาดกระชับมือเล็กๆพอดีมือเลยนี่นะครับบริเวณด้านในกล่องจะแบ่งเป็น2ส่วนแบ่งครึ่งนะครับเราเปิดตรงนี้นะครับแล้วบริเวณด้านนี้จะมีฝั่งซ้ายเป็นไขควงนะครับแล้วก็เครื่องมือต่างๆอยู่ทางขวามือนะครับส่วนแผ่นนี้เอาไว้ปิดตอนที่พับเฉยๆนะครับมีที่เก็บน็อตด้วยด้านบนตรงฝาตรงนี้นะครับเวลาที่เราถอดน็อตจากแท็บเล็ตจากมือถือเพื่อไม่ให้หายเขาจะมีที่ให้ใส่1 2แล้วก็ชุดน็อตเล็กก็1 2 3 4 12ช่องนะครับรวมถึง AB ตรงนี้ด้วยแล้วก็มี storage box สำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆตอนที่เราซ่อมนะครับเพื่อไม่ให้สลับกันเราก็เขียนมาร์กตามช่องเอาไว้แล้วก็ใส่น็อตบริเวณนี้นะครับสะดวกดีบริเวณช่องตรงนี้มีปิกด้วยเป็นปิกสลับแซะนะครับมีหลายแบบหลายขนาดนะปิกชุดนี้ก็เป็นพวกปิกงัดจอเป็นปิกงัดด้านหลังสลับแซะกาวติดจออะไรพวกนี้นะครับเอาไว้กรีดนะพวกนี้ก็มีอยู่หลายชิ้นเลยนะครับเขาซ่อนเอาไว้ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะได้ใช้กับกรณีซ่อมจอแล้วก็มือถือประเภทติดกาวนะครับบางรุ่นก็อาจจะไม่ได้ใช้อย่างผมเนี่ยผมใช้ปิกกรณีที่ผมซ่อมนาฬิกามาแล้วนะครับส่วนตรงด้านบนเนี่ยไม่มีน็อตมาให้นะครับเป็นช่องว่างเปล่าๆมีแค่ปิกนะครับพอปิดฝาแล้วอาจจะเป็นแบบนี้ก็ตรงนี้จะแบ่งครึ่งมานะครับมาดูด้านในกันด้านในบริเวณนี้ก็จะเป็นน็อตแต่ละแบบดูใกล้ๆได้เลยนะครับค่อนข้างเยอะถึงเยอะมากนะครับก็ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงหมดนะครับมันจะมีอะไรแปลกๆขึ้นมาใหม่นะครับเป็นกรณีสวมหัวน็อตแบบนี้มีแฉกมีสวมหัวน็อตขนาดเล็กตัวผู้ตัวเมียสามเหลี่ยมนะครับน็อตเล็กน็อตใหญ่แฉกใหญ่แฉกเล็กเข้าใจว่าแบนใหญ่แบนเล็กก็มีครบเซตนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเข้าใจว่าอย่างตรงนี้เล็กสุดนะครับเล็กสุดตรงนี้ก็จะเป็นแฉกเล็กเล็กสุดๆเลยเข้าใจว่าน่าจะเอาไว้ใช้กับพวกมือถืออย่างเช่นถ้าเกิดเป็นพวก iPhone ก็จะเป็นตัวนี้ครับเล็กๆแถวนี้เลยนะครับแถวที่เป็นตัว T นะครับ
เข้าใจว่าน่าจะมีครบเราสามารถเอาไปวัดแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดูดีสวยต้องบอกว่ามาครบมากๆนะครับตรงนี้เป็นคัตเตอร์ก็สามารถที่จะแกะตรงนี้ได้นะครับแบบนี้เลยเป็นคัตเตอร์ค่อนข้างแข็งแรงแต่เบานะตัวเรือนเนี่ยตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับไม่ได้เป็นสแตนเลสเข้าใจว่าน่าจะเป็นสินค้าราคาถูกนะครับส่วนตรงนี้ที่เป็นด้ามไขควงจับถนัดมือแน่นมากด้านหลังหมุนได้แต่เป็นยางนะครับด้านหลังเป็นพลาสติกนะก็น่าจะเป็นการประหยัดต้นทุนนั่นแหละนะครับบริเวณนี้เป็นอลูมิเนียมไม่ใช่สแตนเลสแต่ว่าตรงหัวเนี่ยตรงนี้สามารถเลื่อนได้เลื่อนออกมาได้ค่อนข้างออกแบบมาได้ดีต่อขนาดยาวๆก็ได้นะครับประมาณนี้ส่วนตรงนี้หมุนไม่ได้นะตรงปลายเนี่ยล็อกมานะครับล็อกมาเพื่อให้ใส่กับตัวนี้พอดีก็จะหัวใหญ่หน่อยนะครับถ้าจะเข้าซอกเล็กๆเนี่ยผมว่ามันไม่น่าได้ตรงนี้ต้องดูว่าขนาดตรงเนี้ยเพียงพอกับการเข้ารูน็อตบางชนิดหรือเปล่านะครับต้องเช็คก่อนด้วยแต่ปกติผมก็มองว่ามันอเนกประสงค์อยู่แล้วนะน่าจะเพียงพอกับการใช้งานนะครับมาดูส่วนอื่นต่อไปสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวเอาไว้ต่ออีกทีนึงครับเป็นงอได้นะครับเนี่ยงอได้แล้วก็หมุนได้สำหรับกรณีโค้งก็ใช้ตัวนี้งอดัดได้เพื่อที่จะเข้าโค้งก็ถือว่ามาครบครับเวลาใส่ตัวนี้ครับตัวที่งอนะก็ยัดปลายเข้าไปก่อนแล้วก็กดลงประมาณนี้นะครับถัดมาบริเวณนี้จะเป็นที่คีบปากคีบมาให้ด้วยแหลมมากมันเหมือนเข็มเลยครับมันจะแหลมไปไหนเนี่ยแหลมเกินไปป่ะแบบเล็กๆแล้วแหลมด้วยยัดลงไปก่อนแบบนี้นะครับเราค่อยกดลงนะโอเคถัดมาครับตรงนี้เป็นตัวแซะกาวนะครับตัวนี้แซะกาวเป็นพลาสติกแข็งถือว่าเป็นพลาสติกแต่แข็งมากนะครับถัดมาครับตัวนี้ก็เป็นตัวแซะกาวอีกตัวหนึ่งสั้นกว่าเดิมนะครับสั้นกว่าไหมไม่ได้สั้นกว่าครับเท่ากันเหมือนกันน่าจะให้มา2ตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือตัวต่อขยายครับน่าจะเป็นตัวบล็อกเอาไว้สวมขยายตัวนี้เป็นน่าจะเอาไว้กระแทกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับฝั่งนี้เป็นหัวแบบเนี้ย6เหลี่ยมนะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นหัวตัวเมียแล้วก็สุดท้ายครับตัวนี้ถือว่าเอาไว้ดูดจอจุกยางเท่านั้นเองนะครับอาจจะเป็นกับการดึงการดูดจอหลังเครื่องอะไรประมาณนี้เท่าที่ดูก็ถือว่าครบครับเพียงพอกับการใช้งานหรืออาจจะมากเกินไปด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าท่านใดที่ต้องการเอามาซ่อมอุปกรณ์ขนาดเล็กอิเล็กทรอนิกส์หรือชิ้นส่วนต่างๆที่มันต้องใช้ขนาดเล็กมากๆพวกแว่นตาพวกนี้ก็เหมาะมากเลยครับตัวนี้คิดว่าน่าจะครบมากกว่าตัวไว5ด้วยนะครับผมเคยใช้ไว5ก็ถือว่าครบแล้วตัวนี้เพียงพอกับการใช้งานแต่พอมาเจอตรงนี้อีกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จีนเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างก็คิดว่าเขาน่าจะรวบรวมมาให้แล้วก็ใส่ไว้ใน132ชิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดสนใจก็มีวางขายบนร้านค้าออนไลน์อยู่แล้วนะครับโอเลียเป็นยี่ห้อจีนที่เขามีวางขายสินค้า OEM หลายอย่างผมเคยแนะนำโอเลียที่เป็นนาฬิกาข้างผนังไปแล้วใช้งานได้ดีครับใช้งานทนอยู่ตอนนี้ปกติดีนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อไขควงอเนกประสงค์ขนาดเล็กชุดนี้ก็สามารถที่จะกดตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมใส่ลิงก์ของร้านค้าโอเลียเอาไว้ให้แล้วนะครับใน Lazada ราคา380 บาทสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผมเชื่อว่าน่าจะดีกว่าไว5ตรงที่เยอะกว่าแล้วก็อเนกประสงค์มากกว่านะครับหรือท่านใดที่มีคำถามอยากจะให้ทดสอบหรืออยากถามข้อมูลในส่วนไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ